아, 우리 성경 말씀 누가복음 9장 18절부터 27절까지 읽겠습니다. วันนี้จะขออ่านในลูกาบทที่9นะครับตั้งแต่ข้อที่18ถึงข้อที่27นะครับลูกาบทที่9ตั้งแต่ข้อที่18ถึงข้อที่27เมื่อพระองค์กำลังอธิษฐานอยู่แต่ลำพังเหล่าสาวกอยู่กับพระองค์จึงตรัสถามเขาว่าคนทั้งปวงพูดกันว่าเราเป็นผู้ใดเหล่าสาวกทูลตอบว่าเขาว่าเป็นยอห์นผู้ให้รับบัพติศมาบางคนว่าเป็นเอลียาแต่คนอื่นว่าเป็นคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะโบราณเป็นขึ้นมาใหม่พระองค์จึงตรัสถามเขาว่าแล้วพวกท่านเล่าว่าเราเป็นใครเปโตรทูลตอบว่าเป็นพระคริสต์ของพระเจ้าพระองค์จึงกำชับสั่งเขามิให้บอกความนี้แก่ผู้ใดและตรัสว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการพวกผู้ใหญ่พวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ในที่สุดพระองค์จะต้องถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่3พระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่พระองค์จึงตรัสแก่คนทั้งหลายว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองและรับกางเขนของตนแบกทุกวันและตามเรามาเพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตแต่ผู้ใดจะเสียชีวิตเพราะเห็นแก่เราผู้นั้นจะได้ชีวิตรอดเพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียตัวของตนเองผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไรเพราะถ้าผู้ใดมีความอายเพราะเราและถ้อยคำของเราบุตรมนุษย์ก็จะมีความอายเพราะผู้นั้นเมื่อท่านจะมาด้วยพระสิริของท่านเองของพระบิดาและเหล่าทูตสวรรค์บริสุทธิ์แต่เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่ามีบางคนที่ยืนอยู่ที่นี่ซึ่งจะไม่รู้ลดความตายจนกว่าจะได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้า 자, 18절에 무슨 얘기입니까? ในข้อที่18นี้เป็นเรื่องราวของอะไรครับ 예수님이 이제 제자들과 함께 이제 기도하려고 이제 앉았던 거죠. คือพระเยซูก็อยากจะอธิษฐานร่วมกันกับพวกสาวกแล้วก็ได้นั่งลงครับ 그때 이제 예수님이 제자들에게 물어봤어요. ตอนนั้นพระเยซูได้ถามกับเหล่าสาวก 사람들이 나를 누구라고 하냐? ผู้คนได้บอกว่าเราคือใคร 아, 어떤 사람들은 세례 요한이라고 말해요. บางคนได้บอกว่าเป็นยอห์นผู้รับบัพติศมา 아, 어떤 사람들은 엘리야라고 말해요. อย่างบางคนบอกว่าเป็นเอลียา 또 어떤 사람들은 선지자 중에 한 사람이라고 말합니다. บางคนบอกว่าเป็นหนึ่งในบรรดาผู้เผยพระวจนะ 그래서 예수님이 제자들에게 다시 물어본 거예요. และพระเยซูเลยได้ถามกับพวกสาวกอีกครั้งครับ 너희들은 나를 누구라고 생각해? แล้วพวกเจ้าล่ะคิดว่าข้าคือใคร 베드로가 자신 있게 대답했어요. เปโตรได้ตอบอย่างมั่นใจครับ 예수님은 그리스도십니다. เป็นพระคริสต์ 그때 예수님은 그래, 넌 그래 답은 잘 알고 있네. ใช่เธอรู้คำตอบได้ดีอยู่นะ 제가 어저께 구름교제 가가지고 이렇게 마가한테 물어보니까 เมื่อวานผมได้ไปที่เขาไปมีตติ้งเขตครับแล้วก็ได้ถามกับมาร์ค 너는 예수님을 어떻게 생각해? 담아- 누구라고 생각해? เธอคิดว่าพระเยซูคือใคร 아, 예수님은 그리스도죠. ก็เขาได้ตอบว่าเป็นพระคริสต์ 그래서 제가 뭐라고 말했는 줄 압니까? แล้วรู้ไหมคะว่าผมตอบเขาว่าอะไร 답은 잘 안 해. รู้คำตอบดีนะ 답만 알지 컨닝을 잘하는 것 같아. ก็คือรู้แค่คำตอบครับอาจจะไปลอกมา 왜 이제 베드로도 대답은 참 잘했습니다. อย่างเปโตรเนี่ยก็ตอบได้ดีครับ 그때 예수님이 그 베드로가 한 말을 듣고 뭐라고 했는 줄 아십니까? ทราบไหมคะว่าพระเยซูตอนนั้นพอฟังในสิ่งที่เปโตรตอบแล้วได้พูดว่าอะไร 자, 22절에 뭐라고 예수님이 말씀하셨습니까? แล้วข้อที่22ครับได้บอกว่าอะไรครับ และตรัสว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการพวกผู้ใหญ่พวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ในที่สุดพระองค์จะต้องถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่3พระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ 자, 여기서 붓마롯은 예수님을 얘기하는 겁니다. บุตรมนุษย์เนี่ยพูดถึงพระเยซูครับ 예수님이 많은 고난, 고통을 당해야 된다는 거죠. หมายความว่าพระเยซูเนี่ยจะต้องเจอกับการทนทุกข์ทรมานหลายประการ 결국에는 제사장 대제사장들에게 자기를
버림받는다는 거죠. แล้วก็พวกมหาปุโรหิตพวกปุโรหิตเนี่ยก็จะไม่ยอมรับครับ 마이엄납이 아니고 예수님을 버린다는 거죠. ก็คือจะทิ้งพระเยซูครับ 그리고 예수님이 십자가에 죽는다는 겁니다. แล้วพระเยซูก็จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน 왜 이런 말을 베드로에게 했겠습니까? ทำไมถึงได้พูดเรื่องราวเหล่านี้ให้กับเปโตรครับ 너 나를 따라오고 오려면 너도 이런 고난 또 주위 사람들한테 버림을 받는데 ก็คือต้องการจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเธอจะตามฉันมาเนี่ยเธอจะเจอกับความทุกข์ทรมานยากลำบากแล้วก็จะต้องถูกทอดทิ้งจากคนรอบข้าง 너 그런 십자가를 질 거야? แต่ว่าเธอก็ยังจะแบกไม้กางเขนอยู่ไหม 나를 따라오려면 이런 십자가도 지어야 돼. ถ้าเกิดว่าจะตามฉันมาเนี่ยเธอจะต้องแบกไม้กางเขนแบบนี้ 네가 나를 따라온다면 ถ้าเกิดว่าเธอตามฉันมา 네 가진 거 모든 걸 다 잃을 수도 있어. สามารถสูญเสียทุกอย่างที่เธอมีได้ 그래도 예수님을 따라올 거야? แต่ว่ายังจะตามพระเยซูมาอยู่ไหม 여러분이 예수님을 믿고 따라가는데요. อย่างทุกท่านเนี่ยเชื่อพระเยซูแล้วก็ตามไป 예수님을 믿고 따라가는데 뭐 아버지도 죽고 사랑하는 아들도 죽고 집도 불타고 ถ้าเกิดว่าคุณพ่อที่รักเนี่ยก็จะต้องตายหรือว่าลูกชายต้องตายบ้านก็ถูกไฟเผา 그래도 예수님을 따라가렵니까? แล้วยังจะตามพระเยซูไปต่อไหมครับ 많은 사람들은 그런 어려움이 오면 예수님을 부인하면서 다 떠나가는 경우가 많죠. คนมากมายครับถ้าเกิดว่าเจอเรื่องอะไรที่มันยากลำบากแบบนี้ก็จะปฏิเสธพระเยซูแล้วก็จากไป 그래서 예수님을 믿으면 뭐 복 받는 것만 생각하지 เพราะคิดแค่ว่าถ้าเชื่อพระเยซูเนี่ยจะได้รับแต่พระพร 예수님을 믿고 난 후에 많은 고난을 당하고 사람들에게 버림을 받을 것은 별로 생각 안 하죠. ไม่ได้คิดค่ะว่าพอถ้าเชื่อพระเยซูเนี่ยก็จะได้เจอกับความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้หรือว่าโดนทิ้งครับ 예수님이 이런 말씀을 하시고 난 후에 หลังจากที่พระเยซูพูดแบบนี้ 8일이 지나가지고 8일 여기 28절에 그런 말이 있어요. ในนี้นะครับในข้อที่ 28 ก็ได้พูดไว้ครับ ได้ผ่านไปประมาณ 8 วัน 그러면서 예수님이 자 베드로, 요한, 야고보를 데리고 변화산에 큰 높은 산에 올라갔어요. พระองค์ก็ได้พาเปโตรยอห์นแล้วก็ยากอบขึ้นไปบนภูเขาครับ 거기 딱 올라가서 이제 기도하려고 이제 데리고 올라간 건데 พระองค์เนี่ยทรงพาขึ้นไปเพื่อจะไปอธิษฐานบนภูเขา 베드로, 야고보, 요한이 깜짝 놀랐어요. แต่เปโตรยอห์นและยากอบก็ตกใจมากครับ 갑자기 막 하늘에 뭐 진짜 천국이 보이는 거죠. คือพวกเขาก็ได้เห็นว่าบนท้องฟ้าเนี่ยแล้วเหมือนเขาได้เห็นฟ้าสวรรค์ครับ 이렇게 좋은 곳이 있어. ก็คือมีที่แบบนี้ด้วยเหรอ 그래서 이 베드로가 말했어요. แล้วเปโตรก็ได้พูดครับ 여기 이렇게 아름답고 좋은데 ที่นี่ก็งดงามแล้วก็ดีมากๆเลย 여기다가 집 3채만 집시다. ถ้าอย่างนั้นเรามาสร้างบ้านที่นี่กันเถอะ 세 개의 집을 짓자. ก็คืออยากจะสร้างบ้าน3 หลังครับ 하나는 예수님을 위해서, ก็คือ1 หลังเนี่ยก็คือเพื่อพระเยซู 또 하나는 모세를 위해서, อีกหลังหนึ่งก็เพื่อโมเสส 또 하나는 엘리야를 위해서. และอีกหลังหนึ่งเพื่อเอลียา 이렇게 막 너무 좋아가지고 이제 베드로가 기뻐서 얘기를 하고 있었는데 ตอนนั้นก็รู้สึกว่าที่นั่นเนี่ยมันดีมากก็เลยเปโตรก็เลยยินดีครับแล้วก็เลยได้พูดแบบนี้ออกมา 하늘에서 큰 소리가 났어요. แล้วตอนนั้นเองก็มีเสียงดังมาจากฟ้าสวรรค์ 막 นั่นเอง 갑자기 무서웠죠. ตอนนั้นเขาก็รู้สึกกลัวครับ 자, 이 35절에 구름 속에 소리가 나서 가로되 나의 아들 택하심을 받은 자니 너희는 저의 말을 들을지어다 그랬어요. ในข้อที่ 35 ครับได้บอกว่ามีพระสุรเสียงออกมาจากเมฆนั้นว่าผู้นี้เป็นบุตรของเราเป็นผู้ถูกเลือกสรรไว้จงเชื่อฟังท่านเถิด 그리고 막 귀를 쫑긋하게 들으려고 하는데 แล้วพอเขาอยากที่จะตั้งใจจะฟัง 뭐 더 이상 소리가 없이 แต่เสียงนั้นก็ได้สงบไปแล้ว
그 구름 가운데 예수님만 보이는 거라. ก็คือได้เห็นแต่เพียงเป็นพระเยซูที่อยู่ในท่ามกลางเมฆเหล่านั้นครับ 아무 말 없이 잠잠하게 있었다는 거죠. ก็คือหมายความว่าไม่ได้พูดอะไรแล้วก็อยู่เงียบๆครับ 그때 예수님이 말했어요. แล้วตอนนั้นพระเยซูก็ได้พูดว่า 네가 너희들이 높은 산에 올라와 가지고 พวกเธอขึ้นมาบนภูเขาสูงนี้ 천국의 아름다움을 봤는데 ได้เห็นความงามของฟ้าสวรรค์ 산에 내려가서 너희들이 본 거 얘기하지 마. แต่ว่าพอลงไปข้างล่างเนี่ยอย่าได้พูดในสิ่งที่พวกเจ้าเห็น 자, 예수님이 왜 이런 것을 지금 제자들에게 보여주었나? พระเยซูทำไมถึงได้แสดงสิ่งเหล่านี้ให้กับพวกสาวกได้เห็นครับ 자, 지금 우리가 읽었던 18절에서부터 27절 사이에 ตั้งแต่ข้อที่ 18 ที่เราอ่านจนถึงเนื้อเรื่องในข้อที่ 27 นะครับ 예수님이 제자들에게 뭘 지금 물어본 거예요? ตอนนี้พระเยซูได้ถามอะไรกับพวกสาวกครับ 너희들은 나를 누구라고 생각하느냐? พวกเจ้าเนี่ยคิดว่าเราคือใคร 또 주위 사람들은 나를 누구라고 생각하냐? แล้วคนรอบข้างเหล่านี้คิดว่าเราคือใคร 이런 것을 물어봤을 때 ตอนที่ถามเรื่องเหล่านี้ครับ 예수님이 원하는 대답을 사람들이 못하는 거죠. ก็คือผู้คนเนี่ยไม่สามารถจะตอบในสิ่งที่พระเยซูต้องการได้ 뭐 베드로는 대답은 뭐 잘 하기는 했다 해도 ต่อให้เปโตรจะตอบได้ดีนะครับ 진짜 베드로가 예수님이 베드로에게 주고 싶은 것을 받을 만한 아직 마음이 안 돼 있는 거죠. หมายความว่าเปโตรเนี่ยยังไม่ได้มีจิตใจที่พอจะสามารถรับในสิ่งที่พระเยซูอยากจะมอบให้ได้ 그래서 8일이 지나고 난 후에 높은 변화산에 가서 천국의 어떤 아름다움을 보여줬는데 แล้วก็พอทำให้เวลาผ่านไปครับเขาก็ได้ขึ้นไปบนภูเขาสูงและได้เห็นความงดงามของฟ้าสวรรค์ 그냥 베드로는 야 이렇게 아름다운 곳에서 높은 곳에 이런 곳이 있었구나. เปโตรได้ขึ้นไปแล้วก็เห็นความสวยงามแล้วก็คิดว่ามันมีที่แบบนี้อยู่นี่เอง 야 여기다가 집을 세 채를 지어놓고 여기서 살았으면 좋겠다. แล้วก็แค่คิดว่าถ้าอยู่อยากจะอาศัยอยู่ที่นี่สร้างบ้านสัก3 หลังก็น่าจะดี 그러니까 막 그 아름다운 곳에서 그냥 살고 싶은 그런 마음밖에 없지. ก็เลยมีแค่จิตใจที่รู้สึกว่าอยากจะอาศัยอยู่ในที่ที่มันงดงาม 예수님은 왜 이런 것을 보여줬는지 베드로는 잘 모르는 거죠. หมายความว่าเปโตรก็ไม่รู้ครับว่าทำไมพระเยซูถึงได้ให้เห็นสถานที่แบบนี้ 네가 이런 곳에 사는 것은 좋아하는데 เธอคือชอบที่จะอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ 이런 곳에 살려면 แต่ถ้าจะอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ 고난을 받아야 돼. จะต้องเจอกับความทุกข์ทรมาน 십자가를 지어야 돼. ก็จะต้องแบกไม้กางเขน 사람들에게 버림을 받아야 돼. จะต้องถูกทอดทิ้งโดยผู้คน 그런 것은 듣고 싶지 않은 거죠. คือไม่อยากจะฟังสิ่งเหล่านี้ครับ 그러니까 우리들도 제가 왜 이런 얘기를 하느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ครับ 우리가 이제 교회에 와서 뭔만 기대합니까? อย่างเวลาที่พวกเรามาโบสถ์พวกเราหวังอะไรครับ 그냥 물질적인 축복 อยากที่จะได้รับการอวยพรด้านเงินทอง 아니면 건강의 축복 หรือว่าได้รับการอวยพรเรื่องของ 자식들이 잘 สุข 되는 ภาพ 거 หรือว่าให้ลูกหลานได้ดี 이 세상에 살면서 좀 편하고 잘 살기만 원하지 แค่อยากจะอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ให้มันสบายครับ 진짜 내 영혼을 위해서 เพื่อจิตวิญญาณของเรา 주위 사람들의 영혼을 위해서 หรือเพื่อจิตวิญญาณของคนรอบข้าง 저 사람이 진짜 구원을 받아야 될 텐데 คนนี้เนี่ยจริงๆต้องได้รับความรอด 저 นะ 사람 지옥 가면 안 되는데 คนนั้นจะไปนรกไม่ได้นะ 어떻게 복음을 전할까 จะเผยแพร่ข่าวประเสริฐยังไงดี 이런 것은 별로 생각 안 한다는 거죠. ก็คือหมายความไม่ค่อยคิดถึงเรื่องเหล่านี้ 지금 ครับ 베드로가 예수님이 누군지는 뭐 대답은 하긴 하지만 ถึงแม้ว่าเปโตรครับจะตอบว่าพระเยซูคือใคร 예수님의 마음을 잘 베드로가 모르고 있는 거죠. แต่ว่าเปโตรเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้จิตใจของพระเยซู 그냥 참 좋은 집을 짓고 예수님과 이런 곳에서 살았으면 좋겠다. แค่คิดแค่ว่าอยากจะสร้างบ้านดีๆแล้วอาศัยอยู่ที่นี่กับพระเยซู 자, 그런 생각만 하지. คิดแค่นั้นครับ 진짜 복음 때문에 고난을 받고 핍박을 받고 그런 것은 싫다는 거죠. คือหมายความว่าไม่ชอบที่อยากจะได้รับความยากลำบากหรือว่าได้รับการดูถูกจะด้วยข่าวประเสริฐครับ 우리도 지금 그렇잖아요. ก็คือเราก็เองก็เป็นแบบนั้น 교회 ครับ 와서 뭐
물질적인 축복 받고 뭐 좋은 직장 얻고 뭐 결혼하고 이런 것은 뭐 그런 걸 위해서는 기도를 하는데 อย่างพวกเราเองก็เหมือนกันครับมาที่โบสถ์เราอาจจะอธิษฐานเพื่อได้รับพระพรในเรื่องของเงินทองได้เรื่องงานหรือว่าการแต่งงาน 복음을 전하는 데는 별로 관심이 없고 แต่ว่าไม่ค่อยสนใจในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐครับ 복음 때문에 핍박받는 것도 싫고 ไม่อยากที่จะได้รับการข่มเหงเพราะว่าข่าวประเสริฐ 복음 때문에 울기도 하고 หรือเพราะว่าข่าวประเสริฐก็ต้องร้องไห้ 배도 고프고 แล้วก็หิว 사람들에게 핍박도 받고 แล้วก็ได้รับการข่มเหงจากคนรอบข้าง 그런 것은 싫은 거죠. คือไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ค 주위 รับ 사람들한테 버림을 받는 걸 무척 두려워하는 거죠. แล้วก็รู้สึกกลัวที่คนรอบข้างจะทอดทิ้ง 그리고 그냥 인정받고 높임 받는 그런 것만 좋아하는 거죠. ก็คือชอบแค่ถูกได้รับการยอมรับหรือว่าถูกยกย่องขึ้นครับ 그래서 예수님이 진정한 변화는 어떤 사람이 받을 수 있는 건가? แล้วอย่างคนที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงเนี่ยคนแบบไหนครับถึงจะได้รับการเปลี่ 자, ยนแปลง 오늘 제가 얘기하고 싶은 건 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ 오전에도 제가 그런 얘기했죠. เมื่อเช้าผมก็ได้พูดเรื่องแบบนี้ 헤롯이라는 사람이 예수님을 정확히 잘 모르는 거예요. คนที่ชื่อว่าเฮโรดเนี่ยไม่ได้รู้จักพระเยซูอย่างชัดเจน 왜 너무 높은 위치에 앉아 있기 때문에. เพราะว่าเขานั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงมาก 자, 우리도 예수님의 마음을 너무 정확히 모르는 거예요. และพวกเราเองก็เช่นเดียวกันครับเราไม่รู้จิตใจของพระเยซูอย่างชัดเจน 그래서 예수님이 이런 말씀을 하십니다. พระเยซูก็เลยได้พูดพระคำแบบนี้ค 자, รับ 48절을 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อที่ 48 นะครับ แล้วตัดกับเขาว่า ถ้าผู้ใดจะรับเด็กเล็กๆคนนี้ในนามของเรา ผู้นั้นก็ได้รับเราและผู้ใดได้รับเรา ผู้นั้นก็ได้รับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เพราะว่าในพวกท่านทั้งหลาย ผู้ใดเป็นผู้น้อยผู้นั้นแหละเป็นผู้ใหญ่ 여러분 어린 아이가 예쁘면 막 가서 막 안아주고 싶잖아요. อย่างตอนที่เด็กเล็กๆครับถ้าเกิดว่าเขาน่ารักเนี่ยเราก็อยากจะกอดเข้ามา 근데 어떤 아이가 울고 있어요. แต่ว่าอย่างถ้ามีเด็กคนหนึ่งร้องไห้อยู่ 또 옷도 막 거지 같은 옷을 입고 있어요. แล้วใส่เสื้อผ้าเหมือนเป็นขอทานยาจก 막 머리는 막 한 달을 안 감아가지고 이가 생겨 있어요. คือแบบผมเหมือนกับว่าไม่สระมา1 เดือนแล้วก็มีเหาอยู่ในหัว 가서 껴안아 줄래요? มีใครอยากจะเข้าไปกอดไหมครับ 아유 징그러워. ก็คงจะรู้สึกน่ารังเกียจ 그렇게 가치 없고 버려진 아이는 อย่างเด็กที่ดูไม่มีคุณค่าอะไรเลยแล้วเหมือนถูกทิ้ง 잘 영접을 안 해요. ก็จะไม่มีใครอยากจะรับเข้ามาดี 그래서 예수님이 어린아이가 죽어가고 있는데 ๆ พระเยซูก็เลยได้บอกว่าอย่างเด็กเล็กๆเนี่ยที่กำลังจะตาย 그런 사람을 영접할 수 있다면 ถ้าเกิดว่าสามารถรับเด็กแบบนี้เข้ามา 너희가 하늘에서 상을 받을 것이니라. เธอก็จะได้รับรางวัลที่อยู่บนสวรร 왜 ค์ 예수님이 이런 얘기를 하셨습니까? ทำไมพระเยซูถึงได้พูดเรื่องนี้ครับ 자, 여기 마지막 부분이 중요해요. ในส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญ 너희 모든 사람 중에 가장 작은 그 사람이 가장 큰 자가 될 것이니라. ในส่วนที่บอกว่าเพราะว่าในพวกท่านทั้งหลายผู้ใดเป็นผู้น้อยผู้นั้นแหละเป็นผู้ใหญ่ 우리는 큰 사람이 되고는 싶지. พวกเราอยากจะเป็นคนที่ใหญ่โต 내가 가장 작은 사람이 되는 것은 싫은 거예요. ไม่อยากจะเป็นผู้ที่เล็กน้อยที่สุด 똑똑한 사람은 되고 싶어하지. อยากจะเป็นคนฉลาด 멍청한 사람은 되고 싫은 거예요. ไม่อยากจะเป็นคนโง่ครับ 사람들이 다 인정받고 높여주는 그 자리에는 앉고 싶어하지. อยากจะนั่งในตำแหน่งที่รู้สึกว่าได้รับการยอมรับและยกย่อง 다른 사람들이 다 무시하고 짓밟는 그 자리에는 가고 싶지 않은 거죠. ไม่อยากจะไปในตำแหน่งที่ผู้คนก็คือจะต้องเหยียบย่ำ 그러니까 베드로도 높은 산에 올라가 가지고 อย่างเปโตรเองขึ้นไปบนภูเขาสูงครับ 너무 아름다우니까 แล้วรู้สึกว่ามันงดงามมาก 우리 예수님 여기서 살읍시다. ๆก็เลยบอกพระเยซูว่าเราอาศัยอยู่ที่นี่กันเถอะ 내려가기 싫다 이 말이에요. คือหมายความว่าไม่อยากจะลงไปข้างล่างครับ 우리는 높은 위치에 올라가고는 싶지. พวกเรานะอยากจะขึ้นไปในตำแหน่งที่มันสูง 낮은 위치에서 살기는 싫은 거예요. ไม่อยากจะอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่มันต่ำ 그래서 예수님이 네가 그래 예수님은 그래 그리스도라는 건 알기는 아는데 อย่างรู้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระคริสต์ 네가 진짜 그리스도가 십자가를 지고 사람들에게 버림받고 그런 것은 너는 싫어하지.
แต่ว่าเธอนะไม่ชอบการที่พระคริสต์เนี่ยจะต้องแบกไม้กางเขนแล้วก็ถูกการทิ้งจากผู้คน 넌 예수님 믿으면 진짜 막 큰 사람은 되는 것은 감사해야 하는데 ทั้งที่ถ้าจะรู้สึกขอบคุณครับถ้าเชื่อพระเยซูแล้วได้กลายเป็นคนใหญ่โต 가장 작은 사람은 되기 싫지. แต่ไม่อยากจะเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุด 사람들한테 무시받고 천대받는 그 이치에 แล้วก็ไม่อยากจะได้รับการดูถูกเหยียบย่ำจากคนอื่น 그 이치에는 있기 싫은 거예요. ไม่อยากจะอยู่ตรงตำแหน่งนั้นครับ 우리 교회에서 항상 이 좋은 이름을 가지고 있는 사람이 두 사람이 있는데 อย่างที่โบสถ์ของเราครับจะมีอยู่สองคนที่มีชื่อที่ดีมากเลยนะครับ 엑, ก็คือเอก 그다음에 또 누구예요? แล้วใครครับ 야이. ใหญ่ 너는 이름이 참 좋다. ผมก็เลยพูดว่าชื่อเธอนี่ดีนะ 엑도 좋아요. เอกก็ดี 야이도 좋고. ใหญ่ก็ดี 바로 문제가 그거야. ปัญหาก็คือสิ่งนี้แหละ 엑은 되고 싶고 อยากจะเป็นเอก 야이는 되고 싶은데 อยากจะเป็นคนใหญ่โต 제일 적은 사람 그거 되기 싫은 거예요. แล้วก็ไม่อยากจะเป็นคนที่เล็กน้อยที่สุดครับ 사람들은 높은 위치에서 존경받는 건 좋아하는데 ผู้คนครับอยากจะได้รับการยกย่องในตำแหน่งที่สูง 진짜 자기가 가장 가치 없고 보잘것없는 그 위치에는 들어가기 싫은 거예요. แต่ตำแหน่งที่มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยไม่มีดีอะไรเลยไม่อยากจะเข้าไปในตำแหน่งนั้นครับ 그래서 예수님이 제자들이 말로는 예수님을 사랑합니다라고 말을 하는데 อย่างพวกสาวกครับถึงแม้ว่าจะด้วยคำพูดเนี่ยบอกว่ารักพระเยซู 마음은 예수님을 존경하는 게 하나도 없는 거죠. แต่ว่าในใจของเขาแล้วไม่มีอะไรเลยที่เคารพพระเยซูครับ 말로는 예수님 앞에 감사하다고 말을 ถึง 하지만 แม้ว่าคำพูดจะพูดต่อหน้าพระเยซูว่าขอบคุณ 예수님의 마음을 가지고 세상을 살려고 하는 제자들은 없었다는 거죠. แต่ไม่มีสาวกคนไหนเลยที่อยากจะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยจิตใจของพระเยซู 그래서 예수님이 이 누가복음 9장에서 제자들이나 주위 사람들한테 말하는 말이 뭐였습니까? ทำให้ในลูกาบทที่ 9 นี้สิ่งที่พระเยซูพูดกับผู้คนคืออะไรครับ 자, 57절, 58절 읽겠습니다. จะขออ่านในข้อที่ 57 และ 58 นะครับ เมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกกำลังเดินทางไป มีคนหนึ่งทูลพระองค์ว่าพระองค์เสด็จไปทางไหนข้าพระองค์จะตามพระองค์ไปทางนั้น 어떻게 보면 예수님한테 예수님이 어디 가든지 저희는 따라가겠습니다. 이렇게 말을 하는데 เหมือนกับผู้คนครับมาถึงแล้วก็มาบอกว่า ถ้าพระเยซูจะไปทางไหนฉันจะตามไปด้วย 어떻게 보면 예수님이 들으면 기분 좋은 말인 것 같은데 เวลาที่พระเยซูได้ยินก็อาจจะคิดว่าเป็นคำพูดที่ฟังแล้วรู้สึกว่าอารมณ์ดี 근데 예수님은 이 말씀을 듣고 แต่ตอนที่พระเยซูได้ยินคำนี้ครับ 무척 속상했어요. ตอนนั้นพระเยซูก็รู้สึกเสียใจครับ 예수님 뭐라고 지금 말했습니까? ตอนนั้นพระเยซูบอกว่าอะไรครับ 58절에서 ในข้อที่ 58 พระเยซูตรัสแก่เขาว่า หมาจิ้งจอกยังมีโพรงและนกในอากาศก็ยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ 자, 여우도 자기 집이 있다는 거죠. หมายความว่าหมาจิ้งจอกยังมีบ้านเป็นของตัวเอง 새도 공중에 자기 집이 있는데 แล้วก็นกในอากาศก็ยังมีรัง 예수님은 들어갈 사람이 없는 거죠. 예수님이 들어가서 일할 수 있는 사람이 없다는 거죠. แต่หมายความว่าอย่างพระเยซูเนี่ยไม่มีคนไหนเลยที่พระเยซูสามารถเข้าไปและทำงานกับคนคน 예수님이 นั้น 그 ได้ 속에 가서 마음껏 일할 수 있는 사람이 이 세상에 없는 거죠. หมายความว่าบนโลกใบนี้ไม่มีใครเลยครับที่พระเยซูสามารถเข้าไปและทำงานได้อย่างเต็มที่ 많은 것을 가르쳤는데 ทั้งที่สอนมากมาย 제자들에게도 많은 하나님의 말씀을 가르쳤는데 ได้สอนพระคำมากมายกับพวกสาวก 제자들이 예수님의 마음을 전혀 이해를 못하는 거죠. แต่พวกสาวกก็ไม่เข้าใจจิตใจของพระเยซูครับ 말로는 예수님을 사랑한다고 말을 하는데 ถึงแม้คำพูดจะบอกว่ารักพระเยซู 마음에는 예수님이 그 속에 들어가서 쉴 만한 사람이 없는 거예요. แต่ว่ามันไม่ได้มีคนไหนเลยที่พระเยซูสามารถจะเข้าไปทำงานและพักผ่อนในคนนั้นได้ 왜요? 욕망으로 가득 차 있고 เพราะว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความโลภ 자기가 다 주인이지 예수님을 영접하려고 하는 마음을 가지고 있는 사람이 없는 거죠. แล้วตัวเองก็เป็นเจ้านายของตัวเองไม่มีใครที่มีจิตใจที่รู้สึกอยากจะปฏิบัติหรือเชิญพระเยซูเข้าไป 자, 우리도 오늘 생각해 봅시다. แล้ววันนี้พวกเราเองก็จะต้องคิดครับ 진짜 우리는 예수님을 누구라고 생각하고 พวก
เราคิดว่าพระเยซูคือใครครับ 예수님을 진짜 마음으로 영접할 마음을 준비하고 있는지 ได้เตรียมจิตใจที่จะเชิญพระเยซูรับพระเยซูเข้ามาในใจหรือ 예수님이 เป 내 ล่า 마음에 들어와서 편히 쉴 수 있을 만큼 내 마음이 비어져 있나 จิตใจของเราเนี่ยว่างเปล่าขณะที่พระเยซูจะเข้ามาพักผ่อนในใจของเราได้หรือเปล่า 예수님이 나에게 들어와서 편히 쉬려고 왔는데 พระเยซูเนี่ยเข้ามาหาในใจของเราแล้วอยากจะพักผ่อน 내가 욕망으로 가득 차 있어가지고 แต่ฉันเนี่ยเต็มไปด้วยความโลภ 예수님이 실망하시고 돌아가시지는 않는지 แล้วพระเยซูก็ผิดหวังแล้วก็กลับไปหรือเปล่า 그런 사람들은 예수님의 마음을 정확히 모르는 거죠. คนแบบนั้นเนี่ยไม่รู้จักจิตใจของพระเยซูอย่างชัดเจนครับ 그런 사람들은 헤롯과 같은 사람들이죠. คนเหล่านั้นเองก็เหมือนกับเฮโรด 예수님이 어떤 마음으로 헤롯에게 왔는지도 헤롯은 잘 몰랐습니다. เฮโรดไม่รู้ครับว่าพระเยซูเนี่ยได้มาหาเขาด้วยจิตใจแบบไหน 그래서 그냥 뭐 내가 죽인 요한이 살아난 거 아니야? 세례 요한으로 예수님을 생각하는 거죠. เฮโรดก็แค่คิดว่าใช่ยอห์นที่ฉันฆ่าใช่ยอห์นที่ฉันฆ่าไปแล้วหรือเปล่า คิดว่าเป็นยอห์นที่เคยตายไปแล้วครับ 자기가 악한 짓을 했지만 ถึงแม้ว่าตัวเองจะทำในสิ่งที่ชั่วร้าย 얼마나 악한지도 모르고 แต่ไม่รู้ว่ามันชั่วร้ายขนาดไหน 그냥 왕자리에 그대로 앉아 있는 거죠. ก็คือยังนั่งอยู่ในตำแหน่งของกษัตริย์อยู่ตรงนั้น 우리도 세상을 살면서 ตอนที่เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ครับ 악한 짓을 매일 하고 살지만 ถึงแม้ว่าจะทำเรื่องชั่วร้ายทุกๆวัน 내가 얼마나 악한지도 모르고 แต่ไม่รู้ครับว่าตัวเองชั่วร้ายขนาดไหน 높은 자리에 앉아 있는 걸 좋아하는 거라요. ชอบที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงครับ 그냥 뺀 콘 야이또가 되는 걸 좋아하는 거라. คือชอบที่จะเป็นคนใหญ่คนโตครับ 야이가 여기 야이 형제가 변화를 받지 못하는 이유가 그거예요. เหตุผลที่บราเดอร์ใหญ่นะครับไม่สามารถจะได้รับการเปลี่ยนแปลงก็คือสิ่งนี้ครับ 이름이 너무 좋아. เพราะว่าชื่อดีมากเลยครับ 뺀 콘 야이또가 되어 있어요. เพราะว่าเป็นคนใหญ่โตอยู่ครับ 그러니까 어느 누구 얘기도 잘 안 받아들이려고 하는 거예요. ก็เลยไม่อยากจะรับคำพูดหรือว่าคำพูดของคนอื่น 내가 또 얼마나 악한 짓을 하는지도 몰라요. แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำเรื่องที่ชั่วร้ายขนาดไหน 자기는 잘하는 사람으로 살고 있지. ก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำได้อย่างดีอยู่ 우리도 그렇잖아요. พวกเราเองก็เป็นแบบนั้นครับ 잘하는 사람으로 세상을 살고 있는 거예요. เพราะว่าพวกเราใช้ชีวิตอยู่โดยเป็นคนที่กำลังทำอะไรดีๆอยู่ 자기가 진짜 버려질 수밖에 없다고 믿지도 않아요. ไม่เชื่อครับว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 내가 이렇게 악한 짓을 했는데 솜혼자 따위 당연히 죽어야지. ฉันทำเรื่องที่มันชั่วร้ายแบบนี้ฉันสมควรที่จะตาย 그런 마음도 없어요. ไม่มีใจแบบนี้ด้วย 아니 ซ้ำ 그래도 ครับ 나는 일을 했는데 왜 나한테 뭐라고만 해요. แต่ว่าฉันทำงานแล้วนะทำไมถึงมาบ่นว่าอะไรฉัน 그 생각밖에 없는 거죠. ก็คือมีแต่ความคิดนี้ครับ 우리는 세상에 살면서 그런 마음이 너무나 많아요. พวกเราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้แล้วก็มีจิตใจแบบ 그래도 นี้เย 나는 อะ 착하게 세상을 살았는데 ฉันใช้ชีวิตที่ดีนะ 왜 하나님 나를 복 주시지 않습니까? ทำไมพระเจ้าถึงไม่ให้พระพรกับฉัน 이 원망하는 마음이 더 무척 많은 거예요. คือหมายความว่าเรามีใจที่มีแต่คำบ่นมากกว่าครับ 자, 그래서 먼저 제가 오늘 얘기하고 싶은 게 뭐냐면 สิ่งที่ผมอยากจะพูดในวันนี้ก่อนนะครับ 사람들이 왜 변화를 받지 못할까? ทำไมผู้คนถึงไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง 왜 사람들이 예수님을 정확히 예수님의 마음을 모를까? ทำไมผู้คนถึงไม่รู้จักจิตใจของพระเยซูอย่างชัดเจนครับ 그게 뭐예요? ทำไม 그 ครับ 원인이 뭐예요? เหตุผลคืออะไรครับ 너무 커져 있어요. เพราะว่าตัวเรานั้นใหญ่โตอยู่มาก 너무 높은 위치에 있어요. เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากครับ 헤롯처럼 그렇게 악한 짓을 했지만 เหมือนกับเฮโรดที่ถึงแม้ว่าจะทำเรื่องที่มันชั่วร้าย 자기가 진짜 죽어야 될 사람이라고 믿지를 않아요. แต่ไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่สมควรที่จะต้องตาย 그런 것처럼 많은 사람들은 자기가 지금 악하게 살고 있는데 เหมือนกันครับคนมากมายถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตที่มันชั่วร้ายอยู่ 오늘 이 자리에 하나님의 진노가 내려온다면 내가 불타서 죽어야 될 사람이라고 믿지도 않아요. แต่ไม่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าที่นี้ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นได้ลงมาเนี่ยเราได้แต่ต้องถูกเผาตาย 자, 이런 지금 예수님이 이런 얘기를 하시다가 พระเยซูได้พูดเรื่องนี้ครับ 왜 37절부터 43절에 이 얘기를 했을까? ทำไมพระเยซูตั้งแต่ข้อที่37
ถึงข้อที่ 44เนี่ยทำไมถึงได้พูดเรื่องราวแบบนี้ 43에 40ขอโทษนะครับ43ครับ 한번 우리가 읽어봅시다. เราจะลองอ่านดูนะครับ 네. วันรุ่งขึ้นเมื่อพระองค์กับเหล่าสาวกลงมาจากภูเขาแล้ว มีคนมากมายมาพบพระองค์ ดูเถิดมีชายคนหนึ่งในหมู่ประชาชนนั้นร้องว่า อาจารย์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดดูแลบุตรของข้าพเจ้า เพราะว่าข้าพเจ้ามีบุตรคนเดียว และดูเถิดผีมักจะเข้าสิงเขา เด็กก็โห่ร้องขึ้นทันที ผีทำให้เด็กคนนั้นชักดิ้น น้ำลายฟูมปากทำให้ตัวฟกช้ำไม่ใคร่ออกจากเขาเลยข้าพเจ้าได้ขอเหล่าสาวกของพระองค์ให้ขับมันออกเสีย แต่เขาก็ทำไม่ได้ พระเยซูตรัสตอบว่า โอ้คนในยุคที่ขาดความเชื่อและมีทิฏฐิชั่ว เราจะต้องอยู่กับเจ้าทั้งหลายและอดทนเพราะพวกเจ้านานเท่าใด จงพาบุตรของท่านมาที่นี่เถิด เมื่อเด็กคนนั้นกำลังมาผีก็ทำให้เขาล้มชักดิ้นใหญ่ แต่พระเยซูตัดสำทับผีโสโครกนั้น และทรงรักษาเด็กให้หาย แล้วส่งคืนให้บิดาเขา คนทั้งปวงก็ประหลาดใจนักเพราะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 자, 이게 무슨 말이냐면요. อันนี้หมายความว่า 예수님 아니 그 어떤 사람이 자기 아들이 있었는데 อย่างคนคนหนึ่งครับเขามีลูกชาย 그 아들은 어떤 아들이었어요? ลูกชายเป็นคนแบบไหนเป็นยังไงครับ 간질을 걸려가지고 ก็คือมีอาการชักครับ 막 불 속에도 막 뛰어 들어가는 거예요. แล้วก็วิ่งเข้าไปในไฟด้วยครับ 그러니까 그 아버지가 얼마나 그 아들을 보면 고통스럽습니까? แล้วพ่อครับเมื่อเห็นลูกที่เป็นแบบนี้จะทุกข์ทรมานขนาดไหนครับ 야야야, 너 불 속에 뛰어 들어가면 너 죽어. อย่าวิ่งเข้าไปในไฟแบบนี้เธอจะตายนะ 근데 그 아들이 그 말을 알아들어요, 못 알아? แต่ว่าลูกชายเข้าใจคำพูดนี้ไหม 못 ครับ 알아들었고 ไม่เข้าใจครับ 불 속에 들어가는 거예요. แล้วก็วิ่งเข้าไปในไฟ 이 아들을 어떻게 낫게 하지? จะทำยังไงให้ลูกหายดีนะ 그러다가 제자들에게 데려와 가지고 เขาก็ได้พามาที่มหาเหล่าสาวก 예수님 제자들 우리 아이 좀 살려주세요. เหล่าสาวกของพระเยซูได้โปรดช่วยชีวิตลูกชายของฉัน 제자들한테 맡겨놨는데 เอาลูกชายมาฝากไว้กับพวก 제자들이 สาวก 못 고쳐주잖아요. แต่ว่าพวกสาวกไม่สามารถจะรักษาให้หายได้ครับ 그때 예수님이 그 자리에 가신 거죠. ตอนนั้นเองที่พระเยซูก็ไปที่นั่นครับ 예수님 내 아들이 이런 간질병에 걸렸는데 พระเยซูลูกชายของฉันเนี่ยก็มีอาการชักแบบนี้ 당신의 제자들한테 우리 아이를 낫게 해달라고 기도 부탁을 했는데 ก็จริงๆแล้วเอาลูกเนี่ยมาฝากกับเหล่าสาวกให้เขาเนี่ยอธิษฐานเพื่อให้ลูกหายให้ 근데 당신의 제자들은 내 아들을 못 고칩니다. แต่ว่าสาวกของท่านเนี่ยไม่สามารถจะรักษาลูกชายของฉันได้ 예수님 우리 아이 좀 살려주세요. พระเยซูได้โปรดช่วยเหลือลูกของฉันด้วย 그러니까 예수님이 그 아이의 손을 잡고 พระเยซูเลยจับมือเด็กคนนั้น 그 불 속에서 이렇게 건져주시고 แล้วก็ช่วยออกมาจากไฟ 귀신을 쫓아내 주었는 거예요. แล้วก็ไล่ผีออกไปครับ 그러면서 놀라운 기적을 이제 보여줬는데 ก็คือได้ให้เห็นสิ่งมหัศจรรย์นี้ครับ 사람들이 그걸 보면서 ผู้คนพอเห็นสิ่งนี้ 자 43절에 사람들이 다 하나님의 위엄에 놀라니라. ในข้อที่ 43 ครับได้บอกว่าคนทั้งปวงก็ประหลาดใจนักเพราะความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 예수님이 이런 놀라운 기적을 왜 보여줬겠습니까? พระเยซูเนี่ยจะแสดงถึงสิ่งน่ามหัศจรรย์นี้ให้เห็นเพื่ออะไรครับ 누구에게 지금 보여주는 겁니까? แสดงให้กับใครเห็นครับตอน 물론 นี้ 주위 사람들에게도 보여주는 거였지만 แน่นอนว่าอยากจะให้คนรอบข้างได้เห็นด้วย 베드로에게 보여주고 싶은 거예요. แต่ว่าอยากจะให้เปโตรเห็น 그래, ครับ 네가 말로는 예수님은 그리스도라고 말하는데 ใช่อย่างคำพูดของเธออาจจะบอกว่าพระเยซูคือพระค 너는 ริสต์ 여전히 높은 곳에 올라가 가지고 좋은 집 짓고 사는 거 이것만 생각하고 있잖아. แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยที่ขึ้นไปในที่สูง แล้วก็อยากจะสร้างบ้านดีๆอยู่ที่นั่น 너는 큰 사람만 되려고 하잖아. เธออยากจะเป็นคนที่มันใหญ่โต 너 그러면 거기에 있으면 행복할 거라고만 생각하지. เธอแค่คิดว่าถ้าอยู่ที่นั่นเธอจะมีความสุข 근데 그것이 너를 죽인다고 생각하지는 않지. แต่เธอไม่คิดว่าสิ่งนั้นจะฆ่าเธอ 자, 제가 이 부분을 좀 구체적으로 얘기하려고 합니다. ผมอยากจะพูดถึงจุดนี้อย่างละเอียดนะครับ 자, 게임하는 사람들, อย่างคนที่เล่นเกมครับ 마약하는 사람, หรือว่าคนที่ใช้ยาเสพติด
마약을 하면 즐겁다고 생각하지. อย่างถ้าใช้ยาเสพติดก็จะคิดว่าสิ่งเนี้ยมันสนุก 이 마약이 나를 태울 거야. ยาเสพติดนี้มันจะเผาฉัน 믿습니까? เชื่อไหมครับ 믿어요, 안 믿어요? เชื่อไหมครับ 에? 믿어요, 안 믿어요? เชื่อไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 술 먹는 사람들 อย่างคนที่ดื่มเหล้า 술 먹으면 스트레스가 다 풀려. ถ้าเกิดว่าดื่มเหล้านะความเครียดมันจะคลายไปหมดเลย 맥주 한번 탁 들이키면 แล้วก็คือจะดื่มเบียร์เข้าไปครับ 속이 시원하고 แล้วก็รู้สึกว่ามันเย็นสบาย 즐거워. แล้วก็สนุกครับ 우리는 술이 그렇게 우리를 행복하게 해준다고 믿지. เราเชื่อว่าเหล้านี้จะทำให้เรามีความสุข 그것이 내 인생을 망하게 할 거라고 생각을 하지 않습니다. ไม่ได้คิดว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเราพินาศครับ 뭐 여기까지는 여러분 이해하죠? อย่างทุกท่านก็เข้าใจใช่ไหมครับ 근데 중요한 건 แต่สิ่งสำคัญ 내가 높임 받는 거. การที่เราได้รับการยกย่อง 내가 다른 사람보다 일을 잘해. ฉันเนี่ยทำงานเก่งกว่าคนอื่น 나는 저 사람보다도 뺀 야이또야. ฉันเป็นคนใหญ่โตยิ่งกว่าคนคนนั้น 자기를 믿는 마음. จิตใจที่เชื่อในตัวเอง 그것이 나를 태울 거라고 믿습니까? ไม่เชื่อคือจะเชื่อไหมคะว่าสิ่งนี้จะแผดเผาเรา 그걸 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 많은 재산, ทรัพย์สินมากมา 좋은 ย 직장, งานที่ดี 좋은 위치. ตำแหน่งที่ดี 그것이 나를 편안하게 해줄 거라고 믿지. เชื่อแค่ว่าสิ่งนี้จะทำให้ฉันสบาย 그것이 내 영혼을 메마르게 할 거라. สิ่งนี้จะทำให้จิตวิญญาณของฉันแห้งเหี่ยวไป 그건 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 자, 간질이 걸린 사람은 어떤 사람이 간질이 걸린 사람이에요? อย่างคนที่เป็นโรคชักเนี่ยคนแบบไหนครับถึงเป็นโรคชัก 저 불속에 들어가면 ถ้าเข้าไปในไฟนั้น 내가 탈 거야. ฉันจะถูกเผา 그런 생각이 전혀 없어요. ก็คือไม่คิดครับ 야, 저 불속에 들어가면 ถ้าเข้าไปในไฟนั้นนะ 뜨뜻하겠다. ก็คงจะเย็นอุ่นสบายดี 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그것처럼 เหมือนกันครับ 야, 좋은 직장, เฮ้ยงานที่ดี 높은 위치. ตำแหน่งที่สูง 거기 편안해. ที่นั่นเนี่ยจะสบาย 그렇게 믿는데 เชื่อแบบนั้นครับ 그것이 여러분을 메마르게 할 것입니다. สิ่งนั้นจะทำให้ทุกท่านแห้งเหี่ยวไปครับ 예수님은 두려웠어요. พระเยซูกลัวครับ 베드로가 높은 산에 올라가 가지고 ตอนที่เปโตรขึ้นไปบนภูเขาสูง 여기가 너무 좋습니다. ที่นี่ดีมากเลยครับ 여기다가 예수님을 위해서 집을 하나 짓고 แล้วสร้างบ้านเพื่อพระเยซูที่นี่สักหลังเถอะครับ 여기서 삽시다. และอาศัยอยู่ที่นี่กันเถอะ 그래, 너는 나를 따라오면 이런 것만 생각하고 따라온 거지. เธอใช่เธอคิดว่าถ้าเธอตามฉันมาเธอคิดถึงแค่สิ่งเหล่านี้ใช่ไหม 나를 따라오다가 네가 버림받는 거 싫은 거지. ถ้าเกิดว่าตามฉันมาแล้วถูกทิ้งเธอก็ไม่ชอบ 사람들이 ใช่ไหม 너를 버린 거 싫어하는 거지. ก็คือไม่ชอบที่ผู้คนจะทอดทิ้งเธอ 네가 십자가를 지는 거 싫지. ไม่อยากที่จะแบกไม้กางเขนใช่ไหม 네가 진짜 가장 가치 없는 사람이라고 해서 버려지는 것은 싫잖아. เธอไม่ชอบที่จะต้องถูกทิ้งว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าที่สุด 우리는 지금 어떤 고정관념 속에 살고 있습니까? ตอนนี้เราอยู่ในความคิดยึดติดแบบไหนครับ 좀 큰 사람, คนที่เป็นใหญ่โต 높임 받은 사람, ได้รับการยกย่อง 거기에 살고 싶은 마음이 더 많은 거예요. มีจิตใจที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นมากยิ่งกว่าค 거기 รับ 있으면 행복해. ถ้าอยู่ที่นั่นจะมีความสุข 모든 사람들이 다 원하는 건데 เป็นสิ่งที่ผู้คนต้องการครับ 간질 걸린 사람이 สำหรับคนที่เป็นโรคชัก 불속에 들어가 가지고 เวลาเข้าไปในไฟ 탈 것은 전혀 생각 안 해요. เขาไม่คิดหรอกครับว่าจะถูกเผาไหม้ 왜 들어가겠습니까? จะเข้าไปทำไมครับ 야, 거기 들어가니까 너무 따뜻하고 뜨뜻하고 편안하고 진짜 좋아. เข้าไปในกองไฟนั้นนะมันอบอุ่นแล้วมันก็สบายมาก 여러분, 한국 사람들은 ๆ ทุกคนครับอย่างคนเกาหลี 이렇게 저는 이렇게 추우면요. อย่างถ้าเวลาหนาวๆนะครับ 한국에서 살았던 습관이 있어가지고 จะมีนิสัยที่เป็นผมอาศัยอยู่ที่เกาหลีก็จะมีนิสัยนี้
막 온천수 막 한 50도 막 펄펄 끄는데 거기 몸을 탁 담그고 있으면요. ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเหมือนเป็นบ่อน้ำร้อนนะครับที่มันจะแบบร้อนประมาณ50องศาแล้วพอเข้าไปอยู่ในนั้น 시원하겠다. จะรู้สึกว่าโอ้ยมันสบาย 근데 그런데 안 있던 사람들은 แต่สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่ในที่แบบนั้น 50도요? อะไรนะ50องศาเหรอ 아이고 뜨거워. ก็จะรู้สึกว่ามันร้อนมากเลยร้อน 못 들어가요. เข้าไปไม่ได้หรอก 거기 안 들어가 본 사람들은 สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าไปในอ่างแบบนั้น 한 40도도 들어가는 거 어려워요. แค่จะให้เข้าไปในที่มันมีอุณหภูมิ40องศาก็ยากแล้วครับ 근데 뭐 그런 온천에 들어가서 매일 들어간 사람들은 แต่อย่างคนที่เข้าไปในอ่างน้ำร้อนแบบนั้นทุกๆวันนะครับ 이번에 뭐 깐짜나불이 가가지고 온천에 있다 해가지고 가보니까 ก็อย่างรอบนี้ที่ไปกาญจนบุรีครับเขาบอกว่าเขามีบ่อน้ำพุร้อน 사람들은 막 뜨겁다고 하는데 ผู้คนบอกร้อนมาก 저는 딱 들어가 보니까 ๆพอผมเข้าไปครับ 운운이에요 운운. ผมรู้สึกมันอุ่นๆครับ 별로 뜨겁지 않아요. ผมไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันร้อนตรงไหน 이것도 온천이라고 하나? ผมก็คิดนี่เหรอบ่อน้ำพุร้อน 그냥 찬물을 너무 많이 탔는데 อันนี้ผมรู้สึกว่ามันใส่น้ำเย็นผสมเข้าไปเยอะเกิน 자 이렇게 저는 이제 생각을 했었는데 ผมก็คิดแบบนั้นครับ 그런 것처럼 높은 위치에 올라가는 거 เหมือนกันครับการที่เราขึ้นไปในตำแหน่งที่มันสูง 인정받는 거 ได้รับการยอมรับ 높임받는 그런 것을 우리는 좋아하는 거예요. พวกเราชอบที่เราจะได้รับการยกย่องครับ 큰 사람이 되는 걸 무지 좋아하는 거라. ชอบที่จะกลายเป็นคนที่มันใหญ่โต 칭찬받는 걸 무지 좋아하는 거라. ชอบที่จะได้รับคำชม 칭찬이 우리를 망하게 합니다. คำชมจะทำให้เราพินาศครับ 근데 우리는 그걸 안 믿어요. แต่พวกเราไม่เชื่อครับ 그래서 지금 제자들이 변화를 받지 못하는 거. การที่พวกสาวกไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง 베드로가 변화를 받지 못하는 거. เปโตรไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง 너무 높은 위치에 가 있고 싶은 เพราะ 거예요. ว่าเขาอยากจะอยู่ในตำแหน่งที่สูงครับ 막 뺀콘 야이또만 되고 싶은 거예요. แค่อยากจะเป็นคนใหญ่โตครับ 그러니까 내가 누군지를 정확히 모르는 거야. ก็เลยเธอเลยไม่รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นใครอย่างชัดเจน 왜 말씀이 우리 마음속에 잘 안 들어옵니까? ทำไมพระคำถึงไม่เข้ามาในเรา 왜 말씀이 잘 안 믿어집니까? ทำไมถึงไม่เชื่อพระคำครับ 내가 너무 커져 있는 거예요. เพราะว่าตัวเราเนี่ยใหญ่โตอยู่มาก 내가 내 인생의 주인이 돼 있는 거예요. เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเจ้านายชีวิตของเรา 그러니까 예수님이 말씀하신 거예요. แล้วพระเยซูก็เลยบอกว่า 여우도 굴이 있고 참새도 머리 둘 곳이 있는데 나는 머리 둘 곳이 인자는 머리 둘 곳이 없다. จิ้งจอกเนี่ยยังมีโพรงให้อาศัยอยู่แล้วนกก็ยังมีรังแต่ฉันไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ 인간들 마음속에 욕망으로 가득 차 있고 ในใจของมนุษย์ครับมีแต่ความโลภ 자기가 다 주인이 되어 있으니까 แล้วทุกคนก็เป็นเจ้านายในชีวิตของตัวเอง 예수님이 그 속에 일할 수 없다는 겁니다. ทำให้พระเยซูไม่สามารถจะทำงานในคนคน 그런 นั้นได้ 마음을 ครับ 가지고 있으니까 เพราะว่ามีจิตใจแบบ 예수님이 นั้น 누군지를 몰랐던 거죠. ก็เลยไม่รู้ว่าพระเยซูเป็นใครค 그래서 รับ 제가 오전에 말한 거죠. และเมื่อเช้าผมเลยได้พูด 헤롯 같은 사람들이 예수님 앞에 섰는데 คนอย่างเฮโรดครับต่อให้ได้ไปยืนอยู่ต่อหน้าพระเยซู 여전히 왕자리에 앉아 있으니까 ยังนั่งอยู่ในตำแหน่งของกษัตริย์ 예수님 앞에 왔어도 ต่อให้มาอยู่ต่อหน้าพระเยซู 거만한 마음을 버리지 않는 거죠. ไม่สามารถจะทิ้งจิตใจที่มันเย่อหยิ่งได้ 진짜 자기가 자기 악하고 더러운 자기 모습을 봤다면 ถ้าเกิดว่าเห็นภาพของตัวเองที่มันสกปรกและชั่วร้าย 그 예수님 앞에 어떻게 해야 되겠습니까? จะต้องทำยังไงต่อหน้าพระเยซูครับ 무릎을 딱 꿇고 ก็จะคุกเข่าลง 나를 불쌍히 여겨주세요. ได้โปรดเมตตาฉันด้วย 그 말을 할 때 예수님은 얼마나 기뻤겠습니까? ตอนที่พูดคำนี้ออกมาพระเยซูจะยินดีขนาดไหนครับ 그래서 제가 오늘 오전에 말한 겁니다. เมื่อเช้าผมเลยได้พูดครับ 보리떡은 예수님이 보리떡을 통해서 5천 명을 먹이는 걸 보았다. ขนมบาลีได้บอกว่าได้เห็นพระเยซูที่ทำให้คน 5,000 คนอิ่มท้อง 왜요? 보리떡은 ทำไมครับ 제일 맛없는 떡. ขนมบาลีเนี่ยเป็นขนมที่ไม่อร่อย 누구도 ที่สุด 먹으려고 하지도 않는 떡. ไม่มีใครอยากจะกินด้วยซ้ำครับ 놓으면은 뭐 여기다가 놓으면 아무도 안 먹으려고 하는 거. พอวางเอาไว้ก็ไม่มีใครอยากจะเข้ามากิน 그렇게 맛없는 보리떡이었습니다. เป็นขนมบาลีที่มันไม่อร่อยครับ 아무도 관심이 없어요. ไม่มีใครสนใจ 버려질 수밖에 없는 떡이었어요. เป็นขนมที่ได้แต่จะต้องถูกทิ้ง 근데 예수님이 그
보리떡 5개를 받아가지고 แต่ว่าพระเยซูได้เอาขนมบาลีนี้มา5 ก้อน 찢었어요. แล้วก็หักแบ่งครับ 마음을 꺾었어요. ก็คือหักห้ามจิตใจ 많은 책망을 했어요. แล้วก็ตำหนิครับ 그래요 사람들한테 주니까 แล้วพอเอาไปให้ผู้คน 그걸 먹고 사람들이 변화를 받는 거예요. คนมากมายพอกินแล้วก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง 내가 진짜 짓밟히고 อย่างเราเนี่ยถูกเหยียบย่ำ 많은 사람들에게 버려질 수밖에 없는 나라는 것을 정확히 믿으면 และถ้าเราเชื่ออย่างชัดเจนว่าฉันได้แต่เป็นคนที่ถูกทิ้งจากคนมากมาย 그런 사람 속에 예수님이 들어와 가지고 ในคนเหล่านั้นเองพระเยซูจะเข้าไป 일을 하면 และทำงาน 5천 명을 배불리 먹을 수 있는 그런 능력을 예수님이 우리 속에 나타낼 수 있는데 พระเยซูจะสามารถแสดงฤทธิ์อำนาจที่ทำให้คน 5,000 คนอิ่มท้องใน 그런 ตัวเรา 위치에 ได้ 사람들은 안 가기 때문에 แต่เป็นเพราะผู้คนไม่อยากจะลงไปในตำแหน่งนั้น 예수님의 능력을 경험을 할 수가 없는 겁니다. ก็เลยไม่สามารถจะมีประสบการณ์ของฤทธิ์อำนาจของพระเยซูครับ 왜 여러분도 예수님의 능력을 경험을 못 하겠습니까? ทำไมทุกท่านถึงไม่ได้มีประสบการณ์กับฤทธิ์อำนาจของพระเย 너무 ซู 높은 위치에서 살고 있기 때문에 เพราะว่าอาศัยอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากครับ 여러분이 너무 큰 사람이었기 때문에 และเป็นคนที่ใหญ่โตมาก 예수님이 우리 속에 일할 수가 없다는 거죠. ๆทำให้พระเยซูไม่สามารถทำงานในตัวเรา 그러니까 ได้ 예수님의 마음을 전혀 모르니까 แล้วเมื่อไม่รู้จิตใจของพระเยซู 어떤 사람들은 그냥 엘리야라고 말하고 อย่างบางคนพูดว่าเป็นเอลียา 뭐 세례 요한이라고 말하고 พูดว่าเป็นยอห์นผู้รับบัพ 선지자 ติศ 중에 มา 하나라고 말하지 บอกว่าเป็นหนึ่งในผู้เผยพระวจนะ 예수님이 그리스도라는 의미를 잘 모르는 거예요. เพราะว่าไม่รู้ในความหมายของคำว่าพระคริสต์ครับ 그리스도라는 말은 무슨 말입니까? พระคริสต์คืออะไรครับ 기름 부음을 받은 자 คือคนที่ได้รับการเทน้ำมัน 메시아라는 거예요. ก็คือเป็นเมสสิยา 그건 무슨 말이에요? หมายความว่าอย่างไรครับ 인간의 죄를 위해서 죽으실 분 คือคนที่จะตายเพื่อความบาปของมนุษย์ 내가 이렇게 악하게 살아왔는데 ฉันใช้ชีวิตที่มันชั่วร้ายมาแบบนี้ 그 저주를 내가 받아야 되는데 จริง ๆ แล้วการแช่งสาปฉันจะต้องเป็นค 그 นรับ 저주를 예수님이 받으러 오셨다. แต่พระเยซูมารับการแช่งสาปนั้นแทนฉัน 그걸 마음으로 믿을 수 있는 사람 สำหรับคนที่สามารถเชื่อสิ่งนี้ด้วยใจ 그 사람이 큰 자가 될 수 있는데 คนคนนั้นเองสามารถเป็นคนที่ใหญ่โต 그래서 ได้ครับ 예수님이 말씀하신 겁니다. ทำให้พระเยซูได้พูดครับ 자 9장 48절에서 ในลูกาบทที่ 9 ข้อที่ 48 너희 นะครับ 모든 사람 중에서 가장 작은 그 사람이 큰 자가 될 수 있는데 เพราะว่าในบรรดาพวกท่านทั้งหลายผู้ใดเป็นผู้น้อยผู้นั้นแหละเป็นผู้ใหญ่ 우리는 작은 자의 위치는 내려가기 싫은 거예요. พวกเราเนี่ยไม่อยากจะลงไปในตำแหน่งของคนเล็ก 내가 น้อย 큰 자가 되려고 노력을 하고 세상을 살지 พวกเราพยายามที่จะเป็นคนที่ใหญ่โตครับ 잘 작은 자의 위치에 내려가지를 않은 거예요. ไม่อยากจะลงไปในตำแหน่งของคนที่เล็กน้อยที่สุด 그러니까 하나님의 크신 사랑을 내가 받을 수가 없는 겁니다. ทำให้เราไม่สามารถได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า 하나님의 크신 사랑을 받아야 내가 큰 사람이 되는데 เราจะต้องได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราถึงเป็นคนใหญ่ 내가 โต 너무 ได้ 커져 있으니까 แต่เป็นเพราะว่าเราใหญ่โตอยู่ 예수님의 사랑을 받을 수 없는 마음을 가지고 세상을 살고 있다는 겁니다. ก็คือใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ด้วยจิตใจที่ไม่สามารถจะได้รับความรักจากพระเยซู 그래서 제가 오늘 오전에 그런 얘기를 했잖아요. ตอนเช้าเองผมก็ได้พูดเรื่องแบบนี้ครับ 보리떡은 그 답을 알고 있다. ขนมบาลีนั้นรู้คำตอบอยู่ 어떤 답? คำตอบอะไรครับ 내가 누구냐? ฉันคือใคร 그걸 사람들이 정확한 답을 모르는 거예요. ผู้คนไม่ได้รู้คำตอบอย่างชัดเจนครับ 왜? ทำไมครับ 사람들의 마음이 너무 커져 있으니까 เพราะว่าผู้คนจิตใจของพวกเขานั้นใหญ่โตอยู่มาก 자기를 가치를 너무 과대평가를 해가지고 เพราะว่าเขาเนี่ยประเมินคุณค่าของตัวเองเนี่ยมากเกินไปครับ 자기가 어떤 사람인 줄을 모르는 거예요. ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบไหน 자기가 얼마나 지금 악한 마음을 가지고 있는지를 전혀 모르니까 แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีจิตใจที่มันชั่วร้ายแบบไหน 무슨 말을 하면 말이 안 들어가는 거예요. ก็คือไม่ว่าจะพูดอะไรคำพูดก็ไม่เข้าไปครับ 그래서 내가 야이한테 말하는 거예요. ผมก็เลยได้บอกกับบัตเตอร์ใหญ่ 넌 ครับ 다른 게 문제가 아니야. ปัญหาของเธอไม่ได้มีเรื่องอื่นเลย 뭐 일을 잘한다 못한다 이런 거 문제가 되는가? จะทำงานเก่งไม่เก่งไม่ใช่ปัญหา 뭐 일을 뭐 기끼하다 하고 뭐 아니면 뭐 잘하고 못하고 이런 걸 내가 문제 삼고 싶지는 않아. ฉันไม่ได้อยากจะเอามาเป็นปัญหาเลยว่าเธอจะทำงานขี้เกียจหรือไม่ขี้เกียจยังไง 딱 한 가지 문제야. มีปัญหาอยู่อย่างเดียว 네 엄마가 이름을 잘못 졌다. คุณแม่น่าจะตั้งชื่อเธอได้ไม่ดี 아니면 누가 졌는지 엄마가 졌는지 네가 졌는지 모르겠다. ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นคุณแม่หรือว่าเป็นใครตัวเองหรือเปล่าตั้งชื่อนี้ 너 이름을 왜 야이라고 짓냐? ทำไมตั้งชื่อว่าใหญ่
뺀콘 야이또 되고 싶어서 그래? อยากจะเป็นคนใหญ่โตเหรอ 그러면 예수님 없이도 살겠다 이 말이지. คือหมายความว่าต่อให้ไม่มีพระเยซูฉันก็ใช้ชีวิตได้ 우리 인간들이 그래요. มนุษย์เราเป็นแบบนั้นครับ 자기가 야이또 되고 싶어하지. ทุกคนอยากจะเป็นคนใหญ่คนโต 그것이 나를 죽인다고 생각 안 해요. ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะฆ่าเรา 귀신 들린 사람은 สำหรับคนที่ผี 이 เข้า 간질하는 사람은 คนที่เป็นโรคชัก 자기가 불 속에 들어가면서 ก็ทั้งที่ตัวเองเข้าไปในไฟ 불이 나를 태운다는 생각이 전혀 없어요. ไม่คิดว่าไฟนี้จะเผาตัวเอง 그거 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 그게 미친 사람이에요. ก็คือคนบ้า 그것처럼 เหมือนกันครับ 내가 나를 높이고 การที่เรายกตัวเองขึ้นสูง 내가 칭찬 많이 받고 싶고 อยากจะได้รับการชม 내가 혼 야이또가 되는 이거 แล้วการที่ฉันเป็นคนใหญ่คนโต 이게 얼마나 악하다고 사람들이 안 믿습니다. ผู้คนไม่เชื่อครับว่าสิ่งนี้คือสิ่ง 그것이 ที่ชั่ว 나를 ร้าย 태울 거라고 믿지 않습니다. ไม่เชื่อว่ามันจะเผาเรา 그 마음을 가지고 살으니까 พอมีจิตใจแบบนี้ค่ะ 말씀이 한마디가 들어갈 수가 없는 겁니다. ทำให้พระคำไม่สามารถจะเข้าไปในใจได้เลยครับ 예수님도 지금 안타까운 게 그거예요. สิ่งที่พระเยซูรู้สึกเสียดายคือเรื่องนี้ครับ 너희들이 큰 사람만 되려고 하지. พวกเธอน่ะอยากจะเป็นแค่คนใหญ่โต 높은 위치에만 올라가 있으려고 하지. อยากจะขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงอย่าง 지금 เดี 이 ยว 너희들이 어떤 마음을 가지고 있는지를 모른다. ไม่รู้ว่าตัวเองมีจิตใจแบบไหนด้วยซ้ำ 야, 지금 간지라는 자, คนที่เป็นโรคชักนี้ 이게 너라고 생각 안 하잖아. ไม่คิดว่าเนี่ยคือตัวเธอ 야, 베드로 네가 간지라는 사람이라고 생각해? เปโตรคิดเหรอว่าตัวเองเป็นคนโรคชัก 네가 이런 사람들을 고쳐주려고 하는 그런 생각 속에 빠져 있지. จมอยู่ในความคิดแค่ว่าอยากจะรักษาให้คนเหล่านี้ 네가 고침을 받아야 될 생각으로 예수님 앞에 무릎을 꿇는 적이 있어? เคยมาคุกเข่าต่อหน้าพระเยซูโดยคิดว่าตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่จะต้องได้รับการรักษาไหม 제자들이 베드로가 막 간질하는 사람을 위해서 막 기도하고 그 사람을 위해서 희생하고 อย่างพวกสาวกหรือเปโตรก็ได้ไปเสียสละให้คนเหล่านั้นอธิษฐานให้กับคนที่เป็นโรคแบบนี้ 간질하는 사람을 위해서 기도하고 อธิษฐานเพื่อคนที่เป็นโรคชัก 그런 사람을 위해 희생할 수 있는 사람이라고 믿지. เชื่อว่าเป็นคนที่สามารถจะเสียสละเพื่อคนเหล่านี้ได้ 네가 간질하는 사람하고 똑같아. เธอกับคนที่เป็นโรคชักก็เหมือนกัน 뭐 높임 받으면 우쭈라 하고 อย่างถ้าเกิดว่าได้รับการยกย่องก็ยืดอกยืด 또 แล้วก็ 책망한데 받으면은 ถ้าได้รับการตักเตือน ก็จะจมลง 아무것도 안 해요. แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย 하루 종일 아무것도 안 해요. ทั้งวันไม่ทำอะไรเลย 야, 진짜 네가 아무것도 아니면 ถ้าเกิดว่าเธอไม่ใช่อะไรเลย 책망 นะ 들어도 ต่อให้ได้รับการตักเตือน 툭 털고 ก็คือเอาสะบัดออก 일을 할 수 있어야지. แล้วก็ต้องทำงานได้ 그 한 소리 들었다고. ได้ยินมาก็ได้ยินคำบ่นมา 내가 왜 이런 소리 들어야 돼? ทำไมฉันต้องได้ฟังสิ่งเหล่านี้นะ 왜 나한테 나를 짓밟고 무시하는 거야? ทำไมดูถูกและเหยียบย่ำฉัน 내가 언제까지 이렇게 살아야 돼? ฉันจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ 불평 원망이 가득해요. มีแต่คำบ่นความไม่พอใจเต็มไปทั้งหมด 그게 뭡니까? อันนั้นคืออะไรครับ 귀신 들려서 세상을 사는 거죠. ก็คือโดนผีเข้าแล้วก็ใช้ชีวิตบนโลกค 사단이 รับ 준 마음을 받아가지고 뺀 야이또가 되려고 하는 거지. ก็คือรับจิตใจที่มารซาตานให้แล้วก็อยากจะเป็นใหญ่เป็นโต 보리떡과 같은 존재라면 ถ้าเป็นคนที่เหมือนกับขนมบาลี 먹다가 ถ้าโดนกำลังโดนกินอยู่ 에이 맛없다. เอ้ยไม่อร่อย 쓰레기통에 버리자. แล้วก็โยนทิ้งลงไปในถังขยะ 보리떡이 나 맛없다고 왜 쓰레기통에 버립니까? ขนมบาลีจะพูดได้ไหมคะว่า บอกว่าไม่อร่อยเลยทิ้งเหรอ 보리떡은 그 말 못해요. ขนมบาลีพูดไม่ได้ครับ 어떤 떡은 그런 말을 하겠어요. ขนมแบบไหนครับพูดได้ S&P 떡, อย่างพวกแบ 빵 บขนมปัง S&P 하나에 막 100박 하는 것도 있어요. มันจะมีบางอันครับก้อนละเป็นร้อย 조그마한 거. อันเล็ก 에이 맛없어. ๆ โอ้ยไม่อร่อย 그걸 쓰레기통에 버리면 แล้วถ้าทิ้งไปในถังขยะ S&P 빵이 뭐라고 하겠어요? ขนมปัง S&P จะพูดว่าอะไร 내가 얼마짜리인 줄 알아요? รู้ไหมฉันราคาเท่าไหร่ 나를 쓰레기통에다 버리다니. มาทิ้งในขยะได้ยังไง 당신 저주받을 줄 알아요? รู้ไว้เลยว่าจะโดนสาปแช่งนะ 빵이 사람을 저주하네. ขนมปังจะสาปแช่งคนครับ 우리가 그래요. พวกเราเป็นแบบนั้น 조금 뭐라고 하면 ถ้าเกิดว่าอะไรนิดหน่อย 얼굴이 불그락불락 해가지고 หน้าก็จะหน้าดำหน้าแดงแล้วครับ 막 그 가인처럼 เหมือนกับคาอิน 나를 왜 그렇게 무시하는 거예요? ทำไมมาดูถูกอะไรฉัน 나 교회 나오기도 싫어요. ฉันไม่อยากจะมาโบสถ์แล้ว 여러분도 뭐 같이 자매들끼리 한 방에 살다가
다른 자매들끼리 싸우는 거 보면은 ถ้าเกิดผมเห็นนะครับอย่างซิสเตอร์ที่อาศัยอยู่ด้วยกันทะเลาะกัน 너는 왜 청소도 안 해? ทำไมไม่ทำความสะอาด 아니 너 일어나면은 왜 이불도 안 개? ทำไมตื่นมาแล้วไม่พับผ้าห่ม 아니 그런 말 들을 수도 있는데 ก็สามารถได้ยินเรื่องแบบนี้ได้ครับ 내가 주인인데 ฉันเป็นเจ้าของ 네가 왜 그렇게 말해? จะมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง 너 나가. ออกไป 너 우리 나하고 너하고 살기 싫어? ฉันไม่อยากอาศัยอยู่กับเธอและออกไปจากบ้านฉัน 다 커져 있어요. ทุกคนก็คือใหญ่โตอยู่ทั้งหมดครับ 그런 마음이 내 영혼을 메마르게 합니다. สิ่งนี้เองจะทำให้จิตวิญญาณของเราแห้งเหี่ยว 그게 간질 걸린 사람이에요. นี่คือคนที่เป็นโรคชัก 근데 ครับ 자기는 그런 사람이라고 믿지 않는 거라. แต่ตัวเองยังไม่เชื่อเลยครับว่าตัวเองเป็นคนแบบนั้น 믹스가 조금 전에 자매가 간증했는데 อย่างเมื่อกี้มิวสิกก็คือได้ให้คำพยานครับ 왜 그 자매들이 너하고 못 살게 나가라고 했겠어요? ทำไมถึงพวกซิสเตอร์ถึงอาศัยอยู่กับเธอไม่ได้แล้วไล่เธอออกจากห้อง 믹슨 자매는 뺀 짜우잉이야 짜우잉 공주예요 เพราะ 공주. ว่ามิวเนี่ยเป็นเจ้าหญิงครับ 누가 뭐라고 하면 왜 나한테 말할 거래? ถ้าเกิดว่ามีใครมาว่าอะไรก็จะพูดว่ามาว่าฉันทำไม 싸워요 맨날. แล้วก็ทะเลาะครับ 우리가 왜 다 이렇게 높아져 있습니까? ทำไมเราถึงอยู่ในตำแหน่งที่สูงแบบนั้น 그건 ครับ 누가 준 마음입니까? เป็นจิตใจที่ใครให้ครับ 사단이 준 마음이에요. คือเป็นจิตใจที่มารซาตาน 근데 ให้ 왜 그 마음을 우리는 안 버리고 품고 삽니까? แต่ทำไมเราถึงไม่ทิ้งจิตใจเหล่านี้แล้วเก็บเอาไว้ครับ 그렇게 악한 짓을 한 그 헤롯이 เฮโรดที่ทำเรื่องที่มันชั่วร้ายแบบ 그 นี้ 마음을 안 버리고 ไม่ทิ้งจิตใจนี้ 예수님 앞에 와서도 ต่อให้มาอยู่ต่อหน้าพระเย 내가 ซู 죽인 요한 그놈이 살아난 거 아니야? คือใช่คนนั้นคือยอนคนที่ฉันฆ่าหรือเปล่าที่มี 이렇게 ชีวิตขึ้น 어떻게 มา 말할 수 있는지. พูดแบบนี้ได้ยังไงครับ 그 왕의 자리에 그대로 앉아 있으니까 그렇게 말할 수 있지. เพราะว่าอยู่ในตำแหน่งของกษัตริย์ครับเลยสามารถพูดแบบนี้ได้ 자기가 보리떡 같은 존재라면 ถ้าเกิดว่าเป็นมีอยู่ในตำแหน่งของคนเป็นเหมือนกับขนมบาลีนะครับ 누가 버려도 할 말 없잖아요. ต่อให้ใครทิ้งก็พูดอะไรไม่ออก 자기를 쓰레기통 버려도 할 말 없잖아요. ต่อให้ทิ้งในขยะก็ไม่มีอะไรจะพูด 그런 사람들은 คนแบบนี้ 예수님의 말씀을 받아가지고 ก็จะรับพระคำของพระเยซู 변화를 받을 수 있다는 겁니다. แล้วได้รับการเปลี่ยนแปลงครับ 그런 사람들은 하나님의 놀라운 기적을 볼 수 있어요. คนเหล่านี้เองจะสามารถเห็นสิ่งงานที่มหัศจรรย์ของพระเจ้า 하나님 ได้ 우리 속에 그렇게 일하고 싶어 하시는데 พระเจ้าอยากจะทำงานแบบนี้ในตัวพว 우리 กเรา 마음들이 너무 높아가지고 แต่ใจของพวกเราสูงมาก 예수님이 너무 누군지를 정확히 잘 모른다는 겁니다. แล้วก็ไม่รู้อย่างชัดเจนว่าพระเยซูคือใคร 그래서 제가 누가복음 9장을 어제부터 읽어가면서 ทำให้ผมเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานก็อ่านพระคำในลู 오늘 กาบทที่ 일요일 날 이 9 부분을 어떻게 설명을 할까 แล้วก็คิดว่าจะอธิบายในส่วนนี้ยังไงดี 계속 생각했습니다. แล้วก็คิดเรื่อยๆเลยครับ 그래서 오늘 오전 말씀하고 오늘 저녁 말씀 같은 흐름입니다. 같은 내용입니다. เลยทำให้พระคำเมื่อเช้ากับพระคำช่วงเย็นนี้เองก็เลยเป็นเนื้อหาเดียวกันครับ 오전 말씀을 듣고 오후 말씀까지 들으면 ถ้าเกิดว่าฟังพระคำช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็น 이 นี้ 누가복음 9장에서 얘기하는 예수님의 마음을 알 수 있습니다. จะสามารถรู้ถึงจิตใจของพระเยซูที่อยู่ในบทที่ 9 นี้ได้ 저도 처음에는 이 누가복음 9장을 읽으면서 이렇게 복잡하게 여러 가지 얘기해 놓은 거야. ผมก็อ่านตอนแรกนะครับผมอ่านในลูกาบทที่ 9 นี้แล้วก็คิดว่าทำไมเรื่องมันพูดหลายเรื่องมัน 근데 วุ่นวาย 예수님이 얘기하고 싶어하는 한 가지 맥락이 있었습니다. แต่จริงๆแล้วมันมีอยู่อย่างหนึ่งส่วนหนึ่งที่พระเยซูได้พูดในเรื่อง 많은 นี้ 사람들이 너무 커져 있어가지고 เพราะคนมากมายเนี่ยใหญ่โตอยู่ 예수님이 그 속에 들어가서 일을 할 수 없는 거에 대해서 너무 안타까운 거예요. ก็คือพระเยซูก็รู้สึกเสียดายที่พระเยซูไม่สามารถเข้าไปและทำงานในจิ 그러나 ตใจ 우리가 ของคน 진짜 นั้นได้ 가장 보잘것없는 가치 없는 위치에 버려줄 수밖에 없는 위치에 있다면 แต่ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่มันไม่มีคุณค่ามันไม่มีดีมันได้แต่จะต้องถูกทิ้งนั้น 그 사람은 예수님의 큰 사랑을 받아가지고 คนนั้นเองจะได้รับความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซู 큰 사람도 될 수 있는데 แล้วก็จะกลายเป็นคนใหญ่โต 이런 어떤 영적인 세계의 비밀이에요. อันนี้คือความลับในโลกของจิตวิญญาณครับ 사람들은 이런 믿음의 세계의 비밀을 잘 모르니까 แต่ผู้คนไม่ค่อยรู้ความลับของโลกแห่งความเชื่อนี้ 큰 사람이 되고 อยากจะเป็นคนใหญ่คนโต 높은 위치에 올라가려고만 คิด 생각하지 แค่ว่าอยากจะไปอยู่ในตำแหน่งที่สูง 그게 얼마나 위험하고 무서운 것인지를 사람들이 모릅니다. ผู้คนไม่รู้ค่ะว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายแล้วน่ากลัวแค่ไหน 그러나 이 성경을 자세히 읽어보면 แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านพระคำนี้อย่างชัดเจ 여기서 น 예수님의 마음을 만나는 거예요. เราจะพบกับจิตใจของพระเยซู 예수님은 이렇게 우리를 사랑하는구나. พระเยซูรักเราแบบนี้นี่เอง 우리가 우리의 모습을 정확히 볼 수 없는데 เราเนี่ยไม่สามารถจะเห็นตัวเราอย่างชั 이 ดเจน 성경을 ได้ 통해서 우리의 마음을
정확히 볼 수 있고 ผ่านทางพระคำนี้เราจะเห็นจิตใจของเราอย่างชัดเจนได้ 이렇게 더럽고 악한다. ชั้นที่มันสกปรกและชั่วร้าย 저주받을 수밖에 없는다. ได้สมควรจะได้รับแต่การแช่งสาป 이런 자를 위해서 예수님이 십자가에 내 대신 저주를 받으셨구나. เพื่อคนอย่างฉันพระเยซูได้รับการแช่งสาปบนไม้กางเขนแทนแล้ว 그게 너무 감사한 겁니다. นี่เป็นเรื่องที่น่าขอบคุณครับ 내 모습이 정확하게 보여졌을 때 그런 믿음의 세계도 볼 수 있다는 겁니다. ถ้าเกิดว่าตอนที่เราเห็นตัวเราอย่างชัดเจนก็จะเห็นโลกแห่งความเชื่อครับ 자, 오늘 말씀 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. อธิษฐานนะครับ 사람들은 높은 위치에 올라가는 걸 좋아합니다. ผู้คนชอบที่จะขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงครับ 자기가 큰 사람이 되려고 합니다. อยากจะเป็นคนใหญ่คนโต 그것이 자기를 망하게 하는 것입니다. แต่สิ่งนี้เองที่จะทำให้ตัวของเขาเองต้องพินาศ 높은 위치에서 텅텅거리면서 세상을 살려고 하는데 อยากที่จะขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างโอ้อวด 그게 얼마나 더럽고 악한지를 사람들이 잘 모릅니다. ผู้คนไม่รู้ครับว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้ายแค่ไหน 자기가 지금 이런 생각을 따라서 사는 것은 การที่ตามความคิดนี้แล้วใช้ชีวิตอยู่ 간질 걸린 사람이 불 속에 들어가는 것 같은 건데 เหมือนกับการที่เป็นคนเป็นโรคชักแล้วเข้าไปในไฟ 그게 간질 걸린 사람은 그게 잘 보여지질 않습니다. อย่างคนที่เป็นโรคชักก็จะไม่เห็นสิ่งนี้อย่างชัดเจนครับ 그걸 믿지도 않습니다. แล้วก็ไม่เชื่อครับ 그러니까 계속 불 속에 들어가지. ก็เลยเข้าไปในไฟเรื่อยๆครับ 진짜 탄다고 믿는다면 ถ้าเชื่อว่ามันจะเผาไหม้ 들어갈 수가 없는 것입니다. ไม่สามารถจะเข้าไปได้ครับ 그리고 그런 사람들은 예수님 앞에 무릎을 꿇고 나를 불쌍히 여겨달라고 말할 수밖에 없을 것입니다. ถ้าคนนั้นเองก็จะถ้าเขาได้แต่ต้องไปคุกเข่าต่อหน้าพระเยซูแล้วก็ขอความเมตตาครับ 우리에게도 그런 지혜를 주셔서 ได้โปรดให้สติปัญญากับพวกเรา 진짜 이 세상에 어느 사람보다도 더럽고 악한 내 모습을 한번 보고 ให้พวกเราได้เห็นอย่างชัดเจนว่าเรามันสกปรกและชั่วร้ายยิ่งกว่าใครบนโลกใบนี้ 내가 가장 작고 가치 없는 자인 것을 믿는 마음을 갖는다면 ถ้าเกิดว่าเรามีจิตใจที่เชื่อว่าเราเป็นคนที่เล็กน้อยและไร้ค่าที่สุด 그것만큼 귀한 것은 없습니다. ไม่มีอะไรที่มีค่าเท่านี้แล้วครับ 사람들은 이런 세계에 눈을 뜨려고 하지 않습니다. ผู้คนไม่อยากจะลืมตาในโลกแบบนี้ 자기가 커져서 높임 받는 것만 좋아하지. ชอบที่จะตัวเองใหญ่โตขึ้นแล้วได้รับการยกย่อง 진짜 자기가 형편없는 자기의 모습을 한 번도 본 적이 없기 때문에 เพราะว่าไม่เคยเห็นว่าตัวเองเป็นคนที่มันไร้ค่าแค่ไหน 마음을 낮추려고 하지 않습니다. ไม่อยากที่จะถ่อมจิตใจตัวเองลง 사단이 그렇게 우리를 속이고 있는데 มารซาตานหลอกพวกเราอยู่อย่างนี้ 우리가 여기서 벗어나서 พวกเราให้พวกเราออกจากตรงนี้ 하나님의 말씀만 믿고 แล้วเชื่อเพียงแค่พระคำของพระเจ้า 하나님만 의지하고 살 수 있도록 축복해 주시기를 바랍니다. แล้วก็ขอให้พระองค์ได้ให้พระพรกับพวกเราสามารถพึ่งพาเพียงแค่พระคำของพ 오늘 ระองค์ 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่ให้พระคำในวันนี้ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน